ตอนนี้กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาที่ 158.3 กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟอยู่ที่ 406.9 แอมป์เกินสเปคมาเลยนะครับน้ำหนักรวม 2,380 กิโลกรัมนะครับช่วงที่รถติดแบบนี้แล้วเราใช้ Pilot Assist นี่ก็ช่วยให้ขับได้สบายขึ้นนะครับเป็น Stop and Go นะครับตอนนี้รถจอดนิ่งเลยหลายวินาทีแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ผมลองก็อาจจะประมาณสัก 10-20 วินาทีเนี่ยรถเขาก็เคลื่อนตัวไปต่อให้เองนะครับผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งเราน่าจะจอดมาประมาณ 10-20 วินาทีแล้วเคลื่อนตัวออกให้เองนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมก๊อฟ CG Go นะครับวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม MG Base Auto Sale บางนาซึ่งอยู่ในเครือของ Primus ที่นี่เขามีรถพรีเมียมทุกรุ่นให้ได้ทดลองขับนะครับใครที่กำลังสนใจรถ MG อยู่เนี่ยแวะมาดูแล้วก็ทดลองขับได้ที่นี่เลยนะครับและวันนี้ผมอยู่กับ MG IM6 รุ่นพรีเมียมนะครับขอขอบคุณทางโชว์รูมที่ให้ผมนำรถคันนี้ไปทดลองขับแล้วก็ได้ทดสอบให้ได้ดูกันนะครับวันนี้เราจะทดลองขับดูการใช้พลังงานที่สำคัญนะครับดูเรื่องการชาร์จว่าคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ MG IM6 ถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับจะมีส่วนที่แตกต่างกันก็คือตัวล้อในรุ่นพรีเมียมที่ให้มาจะเป็นล้อขนาด20 นิ้วนะครับแล้วก็ลายล้อจะเป็นลายนี้นะครับส่วนในรุ่น Performance เนี่ยจะเป็นล้อขนาด21 นิ้วลายล้อก็จะแตกต่างจากอันนี้นะครับซึ่งผมได้เคยพรีวิวให้ดูก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับถ้าเราสังเกตจากภายนอกก็ดูที่ล้อก่อนได้เลยนะครับว่าเป็นรุ่นไหนส่วนจุดอื่นๆเนี่ยภายนอกนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับจะแตกต่างกันก็คือพละกำลังแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างที่รุ่น Performance จะเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับเรื่องการเลี้ยว4ล้อเนี่ยก็ได้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็สำหรับสเปคของคันนี้คร่าวๆนะครับแรงม้าที่ให้มา295แรงม้าแรงบิดอยู่ที่450นิวตันเมตรระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดคือ550กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แล้วก็เขาสามารถชาร์จกำลังไฟได้สูงสุดที่153กิโลวัตต์ AC ชาร์จเนี่ยได้ที่11กิโลวัตต์แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยความจุอยู่ที่75กิโลวัตต์hourเป็นแบตเตอรี่ LFP 400โวลต์นะครับก่อนจะขับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอด้านหน้าคนขับก่อนนะครับทางมุมล่างขวาเนี่ยจะมีระยะทางที่วิ่งได้บอกเราอยู่นะครับที่เป็นรูปแบตเตอรี่แล้วก็บอกว่าระยะทางที่จะวิ่งได้319กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น WLTP ได้นะครับแล้วก็ขวาสุดจะมีอุณหภูมิภายนอกโชว์บอกไว้ด้วยถัดขึ้นมาที่ตรงด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลบอกอย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่หน้า cumulative mileage ก็จะเป็นระยะทางสะสมนะครับตัวเนี้ยเราสามารถกดรีเซ็ตระยะทางได้นะครับที่เขาบอกให้กดตัวนี้นะครับเป็นลูกศรชี้ซ้ายก็คือเราดันตรงนี้ไปทางซ้ายค้างไว้ค่าตรงนี้ก็จะรีเซ็ตกลายเป็น0นะครับส่วนถ้าเรากดไปทางซ้าย1ทีก็จะเปลี่ยนแปลงหน้าที่โชว์ข้อมูลนะครับเป็น current mileage ตัว current mileage เนี่ยไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับเข้าใจว่าถ้าเราจอดรถแล้วก็ล็อกรถไว้สักพักตรงนี้มันจะรีเซ็ตเองหรืออาจจะต้องจอดไว้ 1-2 ชั่วโมงนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยลองดูอีกทีนึงส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นafter charging ระยะทางที่วิ่งมาตั้งแต่ชาร์จครั้งล่าสุดนะครับถัดมา tire pressure อันนี้ก็จะบอกแรงดันลมยางแต่ว่าเขาบอกเป็นบาร์นะครับผมยังหาไม่เจอว่าเราจะสามารถกดเปลี่ยนเป็น PSI ได้หรือเปล่านะครับที่หน้านี้มีบอกแรง G นะครับ G force energy consumption อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการใช้พลังงานของระยะทางตัวไหนเมื่อกี้ที่เรากดดูมันจะมีทั้ง cumulative mileage แล้วก็ current mileซึ่งตัวนี้ก็ไม่สามารถรีเซ็ตได้ตรง total mileage ข้างล่างเนี่ยคือระยะทางสะสมตั้งแต่ออกจากโรงงานหรือก็คือ odometer นะครับ694กิโลเมตรแล้วก็บนหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่โชว์บอกนะครับอาจจะต้องรออัปเดตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับมันจะบอกแค่ระยะทางที่จะวิ่งได้ไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะครับเราจะต้องมาดูที่หน้าจอกลางนะครับกดมาที่รูปตรงนี้ application นะครับแล้วก็กดที่ My Car พอเข้ามา My Car เนี่ยมันจะมีหน้าตรงนี้บอกเราด้วยนะครับว่าได้รีเจนไฟมาเท่าไหร่ใช้กับการขับขี่ไปเท่าไหร่กับแอร์ไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็พวกอันนี้น่าจะเป็นอื่นๆนะครับก็บอกเป็นหน่วยไฟที่ใช้ไปนะครับถ้าเราจะดูแบตเตอรี่กดเข้ามาที่ตรงนี้เซตนะครับก็จะบอกตอนนี้เราเหลือแบตเตอรี่อยู่ 79% วิ่งได้319กิโลเมตรถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนจาก NEDC เป็น WLTP กดที่ตรงนี้นะครับก็จะมี NEDC WLTP
แล้วก็ DFRE สำหรับ DFRE เนี่ยอาจจะเป็นแบบ Dynamic แล้วก็เดี๋ยวเรากดให้ดูก่อนนะครับเมื่อกี้ NEDC เนี่ยจะโชว์ว่า319กิโลเมตรถ้าเราเปลี่ยนเป็น WLTP ก็เหลือ262กิโลเมตรนะครับมาดูที่หน้าจอด้านบนก็เปลี่ยนตามแล้วนะครับเป็น262กิโลเมตรแล้วก็บอกว่าเป็น WLTP นะครับเราตั้งให้เป็น NEDC ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะทดสอบให้ดูก็ใช้ NEDC เนี่ยจะได้ตามสเปคเลยนะครับแต่ถ้าเวลาใช้งานจริงอยากจะให้มันโชว์ใกล้เคียงกับการขับขี่ก็เลือกเป็น WLTP มาดูที่แผนที่นะครับตัว Navigation ตอนนี้ผมอยู่ที่บางนานะครับ Decathlon บางนาแล้วก็จะกดให้ดูนะครับอันนี้ลองทัชตัวแผนที่ให้ดูนะครับแล้วก็กด Recenter แล้วก็ลองดูตรงนี้หน่อยกดที่รูปตัวนี้นะครับเขาก็จะมีบอกระยะทางที่รถคันนี้จะสามารถวิ่งไปได้นะครับก็จะเป็นอยู่ในบริเวณขีดเขียวๆตรงนี้ด้านบนเนี่ยเขาบอกว่าระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยอยู่ประมาณ262กิโลเมตรอันนี้ก็น่าจะเผื่อไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าบนหน้าจอเนี่ยโชว์319กิโลเมตรแต่บนแผนที่เนี่ยบอกว่า262กิโลเมตรนะครับเราลองกดไปที่ไหนสักแห่งดูก็ได้พอกดนำทางนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาบอกระยะทางแล้วก็เวลานะครับแต่ยังไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับที่จะไปถึงปลายทางว่าแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่ลองกดนำทางดูก็ยังไม่มีแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกที่เราจะไปถึงปลายทางนะครับสำหรับวันนี้ตัวแบตเตอรี่ผมไม่ได้เริ่มที่ 100% นะครับเราจะลองขับแล้วก็ดูพวกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับแล้วเราคำนวณระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยจากการใช้พลังงานที่โชว์บนหน้าจอนะครับแล้วก็เนื่องจากตัวทริปที่เราจะเซตได้เนี่ยมันมีแค่ cumulative mileage นะครับระยะทางรวมวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เมมไว้นะครับเพราะว่าช่วงที่เราทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยก็จะต้องลองรีเซ็ตดูตามความเร็วต่างๆนะครับว่าระยะที่เราทดสอบเนี่ยกับความเร็วเช่น80วิ่งสัก10 ถึง 20 กิโลเมตรใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันรีเซ็ตทริปได้อยู่แค่ตัวเดียวก็คงต้องใช้ตัว cumulative เพื่อดูการใช้พลังงานนะครับเส้นทางที่จะทดสอบวันนี้ก็จะขับไปทางถนนสายเอเชียนะครับเส้นประจำที่เราใช้ทดสอบการใช้พลังงานจะได้เอาเทียบกับคันอื่นๆได้นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้บรรทุกปูนมาด้วยนะครับเราไปยืมรถจากทางโชว์รูมแล้วก็มีเวลา1วันนะครับก็ให้ได้ดูการใช้พลังงานคร่าวๆแบบขับคนเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเดี๋ยววิ่งให้แบตเตอรี่เหลือน้อยๆแล้วก็ไปชาร์จดูรวมถึงระหว่างทางเนี่ยก็อาจจะพาแวะชาร์จกับสถานีชาร์จต่างๆดูนะครับว่าคันนี้ที่เป็นแบตเตอรี่400โวลต์เนี่ยจะรับกำลังไฟได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับเราจะต้องดูโวลต์ตัวแรงดันของแบตเตอรี่ขณะชาร์จนะครับว่ามันกี่โวลต์ทีนี้เราจะสามารถเอาคูณกับแอมป์ของตัวตู้ได้เพื่อประเมินว่าจะไปชาร์จกับตู้ต่างๆรับไฟได้กี่กิโลวัตต์นะครับตัวไฟ Blind Spot เนี่ยเขาจะโชว์อยู่ตรงริมซ้ายแล้วก็ขวานะครับอันนี้คือ Blind Spot ทางฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ถ้ามีรถมาทางด้านขวาก็จะเป็นสีแดงๆอยู่ทางด้านขวามุมนี้นะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,380 กิโลกรัมนะครับวันนี้มีแค่คนขับ1คนแล้วก็พวกอุปกรณ์กล้องนะครับไม่ได้มีบรรทุกถุงปูนนะครับถ้ามีถุงปูนเราก็จะบวกเข้าไปอีก200กิโลกรัมระหว่างที่รถติดจะเข้าด่านเก็บเงินนะครับผมจะถ่ายให้ดูหน้าจอด้านหน้าคนขับตอนนี้เปิดใช้งานตัว Pilot Assist อยู่นะครับการเปิดใช้งานเนี่ยเรากดที่ก้านเกียร์ลงไปแค่ครั้งเดียวนะครับในคันเนี่ยเราจะต้องเซตบนหน้าจอเมนู ADAS ก่อนว่าการกด1ครั้งที่ก้านเกียร์ขณะที่ขับอยู่เนี่ยจะให้มันเป็นแค่ Adaptive Cruise Control หรือว่าเป็นตัว Pilot Assist นะครับหรือว่าปิดไว้ก็ได้นะครับคือบางคันเวลาเราจะใช้งานตัว Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering เนี่ยเราจะต้องกดก้านเกียร์2ครั้งแต่คันนี้
เขาเซตไว้ที่เมนู ADAS แล้วเราก็กดก้านเกียร์แค่ครั้งเดียวนะครับบนหน้าจอเราจะเห็นว่ามีจำลองรถที่อยู่ด้านหน้าให้เห็นไปถึงเลนทางด้านซ้าย2เลนด้านขวาอีก2เลนเลยนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรแล้วก็ถ้าเวลาที่เราขับอยู่ใกล้ๆเลนขวาสุดเนี่ยเราจะเห็นรถที่วิ่งสวนมาฝั่งตรงข้ามบนหน้าจอนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเปิดใช้งานตัว Pilot Assist นะครับเรากดลงไปแค่ทีเดียวก็จะเป็นพื้นถนนสีฟ้าขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นเส้นเลนสีน้ำเงิน2เส้นอันนี้ก็คือตัวระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ Adaptive Cruise Control ทำงานขึ้นมาแล้วนะครับมันจะมีปุ่มอยู่ทางด้านหลังพวงมาลัยทั้งซ้ายและขวาที่คล้ายๆกับ Paddle Shift นะครับแต่ว่าคันนี้เอาไว้ใช้งานเวลาที่เราใช้ฟังก์ชัน Pilot หรือว่าตัว Adaptive Cruise Control นะครับกดขึ้น1ครั้งมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับมันจะแยกเป็น2ปุ่มนะครับด้านบนและด้านล่างถ้ากดขึ้นก็เพิ่มความเร็วด้านล่างก็คือลดความเร็วนะครับทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็สำหรับทางด้านขวาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเรากดขึ้น1ทีจะเป็นการเซตระยะห่างจากคันหน้านะครับมีทั้งหมด5ระดับผมเซตไว้ที่ระดับ1นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ตัวระบบ Pilot Assist เนี่ยที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control อาจจะต้องรออัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ผมพาทดลองดูวันนี้ฟังก์ชันเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์ดีนะครับบางทีถ้าเรากดใช้งานแล้วก็เซตความเร็วไว้เนี่ยตัวรถอาจจะยังมีอาการแปลกๆอยู่ก็คืออาจจะเซตความเร็วขึ้นไปช้าสักหน่อยนะครับอันนี้ผมต้องแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าต้องรอทาง MG Thailand เนี่ยอัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดถึงการใช้งานตรงนี้จะสมบูรณ์นะครับระยะทางที่เราขับมาตอนเนี้ย37กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาในโหมดคอมฟอร์ตนะครับช่วงที่รถติดแบบนี้แล้วเราใช้ Pilot Assist นี่ก็ช่วยให้ขับได้สบายขึ้นนะครับเป็น Stop and Go นะครับเนี่ยดูนะครับตอนนี้รถจอดนิ่งเลยหลายวินาทีแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ผมลองก็อาจจะประมาณสัก10ถึง20วินาทีเนี่ยรถเขาก็เคลื่อนตัวไปต่อให้เองนะครับผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งเราน่าจะจอดมาประมาณ10ถึง20วินาทีแล้วเนี่ยรถเคลื่อนตัวออกให้เองนะครับบางคันนี้จอดอยู่แค่แป๊บเดียว10วินาทีก็เวลาที่รถคันหน้าเคลื่อนที่เนี่ยเขาก็จะเตือนขึ้นมาให้เราแตะคันเร่งเพื่อให้ตัว Adaptive Cruise Control กลับมาทำงานคันนี้ผมสังเกตว่าสามารถจอดหยุดนิ่งได้นานแล้วก็ระบบ Stop and Go ทำงานให้เองนะครับเวลาที่เราขับในเมืองรถติดเนี่ยก็ช่วยให้ขับได้สบายขึ้นนะครับเราอาจจะควบคุมพวงมาลัยไว้แล้วก็ให้รถเนี่ยคอยปรับความเร็วตามคันหน้าแล้วก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับช่วงที่ขับรถติดกลางแดดนี้นะครับบนจอเนี่ยโชว์ว่าอุณหภูมิภายนอก37องศาผมรู้สึกว่าไอร้อนที่เข้ามาเนี่ยจะมาจากกระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างมากกว่าส่วนของหลังคานะครับส่วนหนึ่งก็คือคันนี้เขายังไม่ได้ติดฟิล์มแต่ว่าถ้าผมเอามือขึ้นไปใกล้ๆกับกระจกด้านบนนะครับก็รู้สึกว่ามีความร้อนเนี่ยแผ่ลงมาบ้างนะครับแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าร้อนมากนะคันนี้เขาก็ถือว่ากันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งนะครับถ้าเราเอามือขึ้นไปใกล้ๆเนี่ยก็จะรู้สึกถึงอุณหภูมิอุ่นๆที่ลงมานะครับแต่ว่าถ้าเอามือแตะไว้บนกระจกเนี่ยก็ร้อนมากผมคิดว่าช่วงที่เราขับรถติดๆเนี่ยอุณหภูมิกระจกน่าจะประมาณ40กว่าถึง50ขึ้นนะครับเพราะถ้าเราเอามือแตะค้างไว้เนี่ยร้อนมากแตะไว้นานๆไม่ได้เลยนะครับก็ต้องดูว่าตอนที่เราติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยพอมันมีกันความร้อนที่กระจกหน้าและด้านข้างเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความร้อนที่ด้านบนแทนหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนเนี้ยด้านหน้ากับด้านข้างมันร้อนกว่าอยู่นะครับตอนนี้อยู่บนถนนสายเอเชียแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างที่ขับมาจากบางนามาถึงที่เนี่ย
ผมก็ลองใช้งานพวกระบบ Adaptive Cruise Control ดูนะครับเรียกว่าในซอฟต์แวร์เวอร์ชันที่ผมกำลังนำมาขับเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ดีสักเท่าไหร่วันนี้ช่วงที่ทดสอบความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ Adaptive Cruise Control นะครับผมก็จะขับที่ความเร็วต่างๆให้ใกล้เคียงที่สุดหาช่วงที่ถนนโล่งๆแล้วก็ต้องแช่เท้าไว้ที่ความเร็วนั้นๆนะครับเช่น80หรือ100 120คงต้องดูจากสภาพการจราจรอีกทีนะครับวันนี้รถเยอะเหมือนเดิมไม่แน่ใจว่าเราจะเทสที่ความเร็ว100ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับคือถ้าเราใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยเช่นเซตความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าไปเจอรถชะลอแล้วเนี่ยบางทีเขาเร่งกลับขึ้นมาที่ความเร็วเดิมเนี่ยช้าไปหน่อยนะครับสำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบางฟังก์ชันที่อาจจะรีวิวให้ดูได้เนี่ยมันยังไม่ 100% ดีสักเท่าไหร่นะครับพวกรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เรื่อยๆนะครับก็ต้องรอทาง MG Thailand เนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดออกมาก่อนนะครับซึ่งเท่าที่ใช้งานมาคร่าวๆนะครับเขาจะมีระบบช่วยเบี่ยงหลบรถคันที่อยู่ด้านข้างด้วยนะครับเช่นถ้าเราขับอยู่แล้วมีรถบรรทุกเนี่ยขับใกล้เส้นเลนอันนี้เขาก็จะเบี่ยงออกขวาให้นะครับก็มีระบบช่วยเบี่ยงหลบให้มาด้วยเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับบนหน้าจอ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS เนี่ยจะอยู่ประมาณ92กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้รู้สึกว่าความเร็วบนหน้าจอกับ GPS เนี่ยมันจะต่างกันเยอะอยู่ผมว่าอาจจะต้องอัปเดตซอฟต์แวร์แก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าวันนี้เราจะทดสอบดูอะไรกันได้บ้างนะถ้าผมทดสอบความเร็วเนี่ยแปลว่าผมควรจะต้องเทียบที่ความเร็ว GPS นะครับปกติคันอื่นๆที่เราทดสอบความเร็ว100เนี่ยบนหน้าจอ GPS มันจะอยู่ประมาณ98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแปลว่าถ้าผมจะเทสความเร็ว100ผมจะต้องดูความเร็วที่ GPS เป็นหลักแล้วก็ที่ความเร็ว80คันอื่นๆก็จะอยู่ประมาณ78ถึง79กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมขับโดยให้ความเร็วบนหน้าจอเนี่ยอยู่ไม่เกิน86กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเทียบกับ GPS แล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ78ถึง79กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือใกล้เคียงกับคันอื่นๆที่ความเร็ว80บนหน้าจอนะครับคือถ้าผมเปิดตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยถ้าเป็นช่วงถนนโล่งๆมันจะใช้งานได้โอเคอยู่นะครับแต่ถ้ามีรถเข้ามาใกล้ๆแล้วเขาชะลอความเร็วลงเนี่ยทีนี้การเพิ่มความเร็วกลับไปที่ความเร็วเดิมเนี่ยมันจะยังแปลกๆอยู่นะครับผมก็เลยบอกไว้ว่าวันนี้เรายังไม่สามารถรีวิวตัวระบบช่วยขับได้นะครับต้องรออัปเดตให้เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเป็นเฉพาะคันนี้หรือเปล่าที่เป็นรถของทางโชว์รูมนะครับรถของทางลูกค้าที่ได้รับไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่กว่านี้แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ได้สอบถามทาง MG ดูแล้วบอกว่าต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะครับในรุ่นพรีเมียมนะครับโหมดการขับขี่จะมีทั้งหมด4โหมดมี Comfort Eco Sport แล้วก็ Custom นะครับเราจะต้องเปลี่ยนโหมดการขับขี่อยู่ที่หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับในโหมด Custom เนี่ยเราจะสามารถเซตพวกกำลังของเครื่องการเบรกแล้วก็พวงมาลัยได้แบบกำหนดเองได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องการรีเจนเนี่ยคันนี้จะมีทั้งหมด3ระดับนะครับคือสามารถปิดไปเลยก็ได้แล้วก็จะมี Low แล้วก็ Standard ผมทดลองแบบ Standard ดูแล้วเนี่ยการรีเจนคันนี้รีเจนไม่ได้แรงแบบหน้าทิ่มนะครับถือว่ารีเจนแบบเบาๆเลยแม้จะตั้งเป็น Standard ที่เป็นแรงสุดของคันนี้แล้วนะครับแล้วก็ขณะที่กำลังทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยผมปิดการรีเจนไว้เลยนะครับบนหน้าจอของคันนี้จะไม่มีบอกนะครับว่าตอนนี้เรากำลังใช้พลังงานอยู่กี่กิโลวัตต์หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์รีเจนก็ไม่มีบอกนะครับก็จะมีบอกเฉพาะความเร็วที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง10กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 12.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรช่วงที่ขับทางไกลแบบนี้มันจะมีลมมาช่วยระบายอากาศตัวกระจกด้านหน้าแล้วก็กระจกหลังคานะครับก่อนที่จะขับออกมาถึงที่เนี่ยตอนผ่านด่านเก็บเงินอันนั้นมันรถชะลอช้าๆแล้วก็รถติดนานๆ
ที่ผมบอกไปว่ากระจกเนี่ยจะค่อนข้างร้อนเราไม่สามารถเอามือแตะค้างไว้ได้นะครับตอนนี้ผมลองเอามือแตะค้างไว้เนี่ยได้เลยนะครับมันแค่อุ่นๆนิดหน่อยคิดว่าอุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณ30กว่าๆนะครับถ้าอุณหภูมิมันเกิน40ขึ้นไปเนี่ยเราแตะค้างไว้มันจะไม่ได้นะครับมันจะร้อนมากถ้าเป็นการขับทางไกลนี่ถือว่าหายห่วงนะครับสำหรับกระจกด้านบนตัวกระจกด้านหน้าเองก็เหมือนกันนะครับเท่าที่ใช้มือสัมผัสเทียบกันดูเนี่ยอุณหภูมิใกล้เคียงกันนะครับขณะที่ว่ากระจกด้านหน้าไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะครับพอเราไม่ได้ใช้ Adaptive Cruise Control นะครับต้องคอยมองความเร็วเนี่ยผมก็จะพยายามให้มันอยู่86ถึง87นะครับเมื่อกี้มีแอบหลุดขึ้นไป90นิดนึงแล้วก็การใช้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 12.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาได้ระยะทาง31กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 12.3 ถึง 12.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ที่ความเร็ว80เนี่ยจะเป็นความเร็วที่ขับแล้วระยะทางจะใกล้เคียงระยะทางที่เคลมนะครับสำหรับ550กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC คราวนี้ทดสอบดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วเทียบเท่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับคันอื่นๆนะครับซึ่งเราจะต้องขับให้ตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยมันอยู่ประมาณ106ถึง107กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบน GPS มันก็จะกลายเป็นประมาณ98กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งคันอื่นที่ผมทดสอบมาเนี่ยเวลาหน้าจอมันอยู่ที่100นะครับบน GPS ก็จะได้ตัวเลขถ้าเอากลางๆก็สัก98นะครับวันนี้ก็ถือว่าทดสอบได้ยากหน่อยนะครับไม่สามารถเปิด Adaptive Cruise ค้างไว้ได้นะครับต้องคอยรักษาน้ำหนักเท้าเนี่ยให้ความเร็วมันไม่เกิน107กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอนะครับคร่าวๆเนี่ยผมเห็นตัวเลขมันจะวิ่งอยู่ประมาณ16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับที่ความเร็วเทียบเท่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 16.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี้หารกับความจุของแบตที่75เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ460กิโลเมตรแบบวิ่งจนแบตเกลี้ยงนะครับถ้าจะให้ดีก็อาจจะวิ่งสัก400กิโลเมตรแล้วก็แวะชาร์จนะครับที่เป็นแถบสีส้มๆแดงๆขึ้นมาอันนี้คือ blind spot นะครับแล้วก็ผมขับเหยียบเส้นเลนก็จะเป็นเส้นสีแดงๆที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็ได้ทดสอบไปแล้วนะครับสำหรับความเร็ว80แล้วก็100กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเห็นว่าที่ความเร็ว80เนี่ยใช้พลังงานอยู่ประมาณ 12.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรที่ความเร็วนั้นถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วก็วิ่งจนแบตหมดเนี่ยก็จะได้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เคลมนะครับ550กิโลเมตรจริงๆแล้วถ้าเราเอาหารกันตรงๆเอา75หารกับ 12.5 เนี่ยมันได้ถึง600เลยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับขนาดแบตเตอรี่ที่เขาบอกว่า75กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยเขาจะให้เราใช้ได้ถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีบัฟเฟอร์เก็บไว้ก็ตีว่าที่ความเร็ว80เนี่ยก็วิ่งได้ใกล้เคียงระยะเคลม550กิโลเมตร NEDC นะครับซึ่งหลายๆคันก็จะเป็นเหมือนกันนี้นะครับถ้าเราใช้ความเร็วที่80เนี่ยก็จะวิ่งได้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เคลมเลยแล้วก็ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมทดสอบโดยการเทียบให้มันใกล้เคียงกับ GPS นะครับไม่ได้ดูตัวเลขบนหน้าจอค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ16ถึง 16.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว100เนี่ยก็จะวิ่งได้460กิโลเมตรแบบแบตหมดนะครับน่าจะเป็นความเร็วที่กลางๆสำหรับเดินทางเลยนะครับใช้ความเร็วประมาณ100เนี่ยตีให้ว่าวิ่งได้สัก400กิโลเมตรก็แล้วกันครับคือเราต้องเหลือแบตไว้ด้วยเราจะไม่ได้วิ่งจนแบตหมดเกลี้ยงอยู่แล้วมันก็อาจจะเหลือแบตอยู่สัก10กว่าถึง 20% นะครับซึ่งเวลาที่เราขับใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีการเร่งความเร็วแล้วก็มีการเบรกจะได้การรีเจนกลับเข้ามานะครับทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันจะน้อยกว่าที่ผมทดสอบให้ดูเพราะมันจะเป็นการใช้ความเร็วคงที่ไม่มีการรีเจนระหว่างที่ทดสอบนะครับสมมุติว่าเวลาที่เราขับใช้งานจริงเนี่ยบอกว่าใช้ความเร็ว120แต่เดี๋ยวขับไปมีรถคันด้านหน้าเราต้องชะลอ
ตอนนั้นก็จะเป็นการรีเจนไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับมันก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยต่ำลงตอนนี้ผมรีเซ็ตตัวทริปไว้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะเป็นการขับใช้งานแบบใช้ความเร็วใกล้เคียงกับที่เราเดินทางต่างจังหวัดนะครับก็จะอยู่ประมาณ100-120ต้องบอกว่าวันนี้ที่เฟิร์มแวร์ที่ผมกำลังทดสอบอยู่เนี่ยผมต้องขับความเร็วสักประมาณ126กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอนะครับมันถึงจะใกล้เคียงกับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงในคันอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยขึ้นมาอยู่แถวๆ 19.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูขับใช้งานเนี่ยจากเนี่ยนะครับประมาณสิงห์บุรีกลับไปที่กรุงเทพนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่เดี๋ยวต้องดูที่หน้าจอกลางนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่40% เดี๋ยวผมจะลองแวะชาร์จที่ Elex by EGAT ให้ดูนะครับจะเป็นตู้ชาร์จที่มีสถานีเยอะระหว่างทางเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดแล้วมันเป็นตัวตู้150กิโลวัตต์ที่ให้กระแสไฟที่สูงถึง400แอมป์นะครับถ้าเป็นรถที่เป็น400โวลต์แบบนี้แล้วก็สเปคคันนี้คือ153กิโลวัตต์เราจะต้องหาตู้ชาร์จที่มันจ่ายกระแสไฟได้เยอะๆนะครับอย่างเช่นตู้ Elex ที่เราจะไปชาร์จเนี่ยเขาจ่ายกระแสได้สูงสุดที่400แอมป์ก็แปลว่าถ้าแรงดันคันนี้มันวิ่งที่400โวลต์นะครับไปเจอกับตู้ของ Elex by EGAT ก็น่าจะได้เห็นตัวเลขใกล้เคียงกับ153กิโลวัตต์นะครับถ้าเราเอา400แอมป์คูณกับ400โวลต์เนี่ยคูณกันมันจะเป็น160กิโลวัตต์เยอะกว่าสเปคของรถผมเลยคิดว่าถ้าแรงดันเขาไม่ได้วิ่งต่ำมากนะครับหมายถึงอาจจะไปอยู่แถวๆ380โวลต์อันนั้นมันจะต้องการกระแสไฟที่สูงขึ้นหน่อยเดี๋ยวเราลองดูกันครับผมก็เพิ่งได้ลองใช้งานคันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่จะเอาไปทดสอบชาร์จดูนะครับเวลาที่เราเปิดพวกระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนเนี่ยแล้วเราแซงรถนะครับถ้าหากว่ามีรถอยู่ในจุดอับแล้วตัวไฟเขาโชว์อยู่นะครับที่เป็นสีแดงๆตรงเนี้ยตัวพวงมาลัยเนี่ยจะดึงรถกลับมานิดนึงนะครับให้รู้ว่ายังมีรถอยู่ในจุดที่อับสายตาเดี๋ยวผมลองเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้เนี่ยมันจะมีอาการดึงกลับอยู่นิดนึงนะครับพูดถึงช่วงล่างของคันนี้กันบ้างนะครับตั้งแต่ขับออกมาเนี่ยจากบางนามาที่สิงห์บุรีนี้นะครับผมว่าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาโอเคดีเลยนะครับมันเป็นแบบนุ่มแน่นดีนะครับไม่ได้นุ่มย้วยนะแล้วก็ขับผ่านถนนที่มันครุขระเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแน่นดีครับมันไม่แข็งจนเกินไปผมว่าถ้าเทียบกับ X เผิง G6 เนี่ยคันเนี้ยให้ความนุ่มกว่า X เผิง G6 อยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับ Hi-Tech HT เนี่ยคันเนี้ยจะให้ความแน่นกว่านะครับยังไม่ได้นุ่มลงไปเท่ากับ Hi-Tech HT นะครับแล้วก็ลมยางที่เติมมาวันนี้ที่ผมถ่ายให้ดูช่วงแรกนะครับที่มันจะอยู่ประมาณ3ถึง 3.3 บาร์เนี่ยเราแปลงมาเป็น PSI มันอยู่ประมาณ44ถึง45นะครับก็ถือว่าแรงดันลมยางก็เยอะอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองกดดูแรงดันลมยางตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 3.2 ถึง 3.3 นะครับทุกล้อเลยแล้วก็อุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ที่39องศาอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับการขับทางไกลเนี่ยอุณหภูมิกระจกบนหลังคาเนี่ยหายห่วงได้เลยมันจะไม่ร้อนนะครับมีลมมาช่วยพัดระบายความร้อนแล้วก็ที่ความเร็วสูงๆหน่อยนะครับเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงลมพัดผ่านเนี่ยจะได้ยินอยู่ทางด้านบนหลังคานะครับตอนนี้ความเร็วบนหน้าจอเนี่ยอยู่ประมาณ127เสียงลมจากด้านข้างถือว่ายังเงียบกว่าทางด้านบนหลังคานะครับตัวกระจกรอบคันเนี่ยก็จะเป็นกระจกอะคูสติกกลาสกระจก2ชั้นนะครับช่วยลดเสียงจากภายนอกเข้ามาภายในค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับเนี่ยจะอยู่ประมาณ 19.6 นะครับนี่ผมพยายามใช้ความเร็วให้มันใกล้เคียงกับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถ้าถนนโล่งๆซึ่งถ้าดูผ่านในกล้องแล้วเห็นไหนบอก120กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือบนหน้าจอเนี่ยต้องเป็นประมาณ126 127นะครับอันนี้ผมอาจจะพยายามพูดหลายครั้งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวใครข้ามมาดูทำไมขับความเร็วสูงจังเพราะว่าตอนเนี้ยตัวเลขบนหน้าจอกับ GPS มันต่างกันเยอะอยู่นะครับเท่าที่มีเวลาวันนี้ผมก็พยายามทดสอบให้ได้เห็นการใช้พลังงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบการชาร์จให้ได้ดูกัน
แล้วก็เรื่องแอร์นะครับตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่20องศาความเย็นของแอร์ที่เป่าออกมาเนี่ยก็ถือว่าเย็นดีนะครับถึงแม้อุณหภูมิภายนอกจะอยู่ที่39องศาแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดีของคันนี้เลยนะครับก็คือเบาะมีเป่าลมเย็นนะครับคันนี้เบาะเป่าลมเย็นเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะเริ่มที่เบอร์3ถือว่าแรงดีมากๆเลยนะครับขณะที่ผมนั่งขับอยู่เนี่ยมันจะมีตัวผ้าที่เขาเอาห่อเบาะไว้ด้วยนะครับเป็นของทางโชว์รูมก็คือรถใหม่เนี่ยมันจะมีไอ้ผ้าหุ้มขาวๆอยู่นี่ขนาดว่ามีผ้าหุ้มอยู่แล้วผมนั่งอยู่บนผ้าเปิดลมเย็นที่เบาะเบอร์3ยังรู้สึกว่าเป่าแรงนะครับบางคันเนี่ยเรากดเบอร์3แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าลมเนี่ยออกมาเพียงแค่เบาๆนะครับคันนี้ถือว่าลมเย็นที่เบาะนี้ก็แรงดีนะครับแล้วก็มีเบาะนวดให้มาด้วยนะครับสำหรับที่นั่งของฝั่งคนขับปรับความแรงในการนวดได้3ระดับแล้วก็จะมีรูปแบบของการนวดนะครับว่าจะนวดส่วนเอวส่วนหลังหรือว่าส่วนหลังด้านบนนะครับก็จะต้องกดเปิดการใช้งานที่จอกลางนะครับซึ่งเท่าที่ผมลองใช้งานดูวันนี้นะครับเวลาใช้งานจอกลางเนี่ยถ้าเริ่มชินแล้วก็จะใช้งานได้ถนัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยเนื่องจากจออยู่ตรงนี้เราจะต้องคอยมองมาแล้วก็ตาต้องพยายามเหล่ไปทางด้านหน้าไว้ด้วยนะครับอาจจะใช้งานไม่สะดวกสำหรับการใช้งานช่วงแรกๆนะครับในคันนี้เขาจะมีแอป YouTube แล้วก็ TikTok มาให้ด้วยเลยนะครับก็น่าจะมีคนอยากรู้นะครับระหว่างที่เราขับรถอยู่เนี่ยจะสามารถเปิด YouTube ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับก็ไม่สามารถเปิดดูได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเขาไม่ให้เปิดดูเนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาแล้วก็ปิดลงไปลองกดแอป TikTok ดูบ้างก็เหมือนกันนะครับไม่สามารถเปิดใช้งานได้เราก็อาจจะต่อพวก Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ใช้งานผ่านทางนั้นแทนเดี๋ยวถ้าเหลือเวลาพอเดี๋ยวผมจะทดสอบพวก Apple CarPlay กับ Android Auto อีกทีนะครับวันนี้ช่วงแรกที่ได้รับรถมาเนี่ยผมพยายามลองใช้งานเมนูต่างๆก่อนเพื่อที่จะได้รีวิวให้ดูได้นะครับก็บางอันก็ยังมีงงๆอยู่บ้างตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 35% นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบชาร์จดูที่ Elex by EGAT อีกประมาณ1กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 35% นะครับเรามาถึงปั๊ม PT ที่สิงห์บุรีก็จะได้ทดสอบชาร์จให้ได้ดูกันนะครับทีนี้ถ้าผมจะลองดูตัวระบบช่วยจอดนะครับเปิดมาที่หน้าพาร์คนะครับผมเลือกเป็นตรงนี้เบอร์7อยู่ข้างๆรถตรงนี้นะครับแล้วเรามีมอเตอร์ไซค์ขับอ้อมหลังรถระหว่างที่เราใช้งานระบบช่วยจอดเมื่อกี้เขาก็ชะลอให้ก่อนนะครับถอยเข้าช่องชาร์จพอดีเลยนะครับโอ้โหทีเดียวจอดสนิทเมื่อกี้ผมก็ห่วงอยู่นิดนึงนะครับตอนที่มอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วเขาวนอ้อมหลังรถเนี่ยคันนี้เขาชะลอให้ก่อนนะครับแล้วค่อยถอยเข้าช่องจอดค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ผมกดรีเซ็ตจากตอนที่เราขับกลับมานะครับระยะทาง 26.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.0 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็จะเป็นการใช้ความเร็วประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงสลับกันไปนะครับคือแบตเตอรี่เราเหลือ 36% เนี่ยผมว่ากำลังไฟมันก็น่าจะชาร์จได้ใกล้เคียง153กิโลวัตต์นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ชัวร์เพราะว่าตัวเลขตรงนี้ก็แปลกๆไปหน่อยมันอยู่แค่330แอมป์เดี๋ยวเราลองดูเวลานะครับว่าถ้าเราชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์ที่กระแสไฟประมาณ332แอมป์เนี่ยจาก 35% ขึ้นไปถึง 45% เนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีนะครับเราจะดูว่า 10% เนี่ยที่กำลังไฟไม่เกิน130กิโลวัตต์จะได้สักเท่าไหร่นะครับทีนี้ถ้าเราไปชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ที่เป็น EV Station Hub นะครับอันนั้นกระแสไฟเขาจะอยู่ที่300แอมป์เองด้วย
เราก็ต้องเอา386โวลต์เนี่ยครับไปคูณกับ300แอมป์มันก็จะได้ต่ำกว่านี้ลงมาอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลองคูณดูนะครับว่าถ้าเราเอา386คูณกับ300แอมป์ตรงๆเนี่ยกำลังไฟจะได้เท่าไหร่นะครับ386คูณ300ก็จะได้ประมาณ115กิโลวัตต์นะครับก็จะช้ากว่าเราชาร์จกับตู้ Elex by eGat วันนี้เวลาเรามีค่อนข้างจำกัดนะครับถ้าผมอยากจะไปลองชาร์จกับตู้หัวเว่ยที่กิ่งแก้วเนี่ยผมอาจจะต้องชาร์จที่นี่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับเพื่อที่ไปถึงอาจจะให้แบตมันเหลือสัก 10-20% นะครับเพื่อที่เราจะได้ดูกำลังไฟที่รถคันนี้รับได้จริงๆอีกทีนะครับใช้เวลาประมาณ4นาที20วินาทีนะครับจากแบต35ถึง 45% ก็ถือว่าไม่นานเลยนะครับไม่ถึง5นาทีสำหรับแบตเตอรี่ที่ได้มา 10%เดี๋ยวผมลองชาร์จไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับดูว่าเราจะได้กำลังไฟที่ประมาณเอาเป็นว่ามากกว่า120กิโลวัตต์แล้วกันครับดูว่ามันจะได้ถึงสักเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในรถกันนะครับว่าเราจะต้องมีแบตเตอรี่เท่าไหร่ถึงจะวิ่งกลับไปถึงนะครับระยะทางที่เราต้องขับกลับไปที่ศูนย์ MG บางนานะครับ154กิโลเมตรแล้วก็เรามาดูระยะทางที่แบตเตอรี่ 48% เนี่ย196กิโลเมตรถ้าผมคิดแบบแค่ 70% นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นโชว์แบบ NEDC ถ้ามันโชว์เป็น200กิโลเมตรเนี่ยก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ140กิโลเมตรเดี๋ยวผมเผื่อขึ้นไปดีกว่าครับอาจจะชาร์จถึงสัก60หรือ 70% ก็ได้นะครับเผื่อว่าเราจะลองขับแบบใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่น่าห่วงมากตรงนี้ก็จะบอกกำลังไฟนะครับ123กิโลวัตต์แล้วก็บอกระยะทางที่ได้เพิ่มมาที่เราชาร์จไปนะครับจากแบตเตอรี่ 50% เนี่ยถ้าชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์จะใช้เวลา48นาทีจนแบตเตอรี่เต็ม100นะครับมาดูที่จอด้านหน้าคนขับนะครับก็จะมีบอกรายละเอียดข้อมูลการชาร์จนะครับแบตเตอรี่ 51% กำลังไฟอยู่ที่123-124กิโลวัตต์บนหน้าจอรถนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูบนหน้าจอตู้นะครับที่ตู้ก็ยังอยู่128กิโลวัตต์นะครับบนหน้าจอรถมันโชว์123ถึง124เพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ระหว่างชาร์จอยู่ด้วยรวมถึงระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่นะครับไฟมันก็จะหายไปสักประมาณ 3-4 กิโลวัตต์ที่ต้องใช้จ่ายไปให้ระบบคูลิ่งรวมถึงลอสต่างๆด้วยนะครับแรงดันไฟเนี่ยยังอยู่ที่387โวลต์นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าไปชาร์จกับตู้200แอมป์ของ EV Station ได้กำลังไฟเท่าไหร่เอาอันนี้ครับ388เนี่ยคูณกับ200ดูได้เลยนะครับมันก็น่าจะได้ประมาณ70กว่าๆนะครับไม่ถึง80เพราะว่าแรงดันวิ่งไม่ถึง400โวลต์นะครับเอา388คูณกับ200ก็จะได้ประมาณ77กิโลวัตต์นะครับตอนแบตเตอรี่ 60% เนี่ยกำลังไฟขึ้นไปสูงถึง129กิโลวัตต์นะครับแล้วก็พอ 61% เนี่ยกำลังไฟจะเริ่มดรอปลงมาแล้วตอนนี้เหลือ124กิโลวัตต์นะครับแล้วก็กระแสไฟตรงนี้เริ่มลดลงเหลือ320แอมป์อันนี้ตัวรถน่าจะเป็นการลดกำลังไฟลงนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เริ่มสูงขึ้นมาที่ 64% แล้วซึ่งจริงๆถ้าเราจะรู้ว่าอันนี้คือการชาร์จแบบปกติของคันนี้หรือเปล่าเนี่ยมันจะต้องทดสอบหลายๆครั้งนะครับเหมือนที่ผมขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เราจะทดสอบดูได้หลายครั้งถึงจะรู้ว่าที่กำลังไฟลดลงตอนเนี้ยเป็นเพราะว่าอุณหภูมิแบตสูงหรือว่าสเปคของรถเขาสามารถรับได้เท่านี้ที่เปอร์เซ็นต์แบต 65% นะครับนี่เราชาร์จมา12นาทีได้แบตเตอรี่เพิ่มมาแล้ว 30% นะครับสรุปว่าใช้เวลาชาร์จรวมไปประมาณ13นาทีเกือบ14นาทีนะครับจากแบตเตอรี่35ขึ้นมา 68% ก็ที่เราได้ลองจับเวลาดูตอนช่วงแรกนะครับถ้ากำลังไฟวิ่งอยู่ประมาณ128กิโลวัตต์เนี่ย 10% เราจะใช้เวลาประมาณ4นาที20วินาทีนะครับทีนี้ถ้าเรามาคิดเป็นระยะทางนะครับเทียบกันกับตอนที่ผมทดสอบการใช้พลังงานเราเอาเทียบกับที่ความเร็ว100ก็ได้นะครับกลางๆเลยคือที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราวิ่งจนแบตหมดที่ผมบอกว่ามันจะวิ่งได้สักประมาณ460กิโลเมตรนะครับเราก็เอามาหารเป็นเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ว่า 1% เนี่ยมันก็จะวิ่งได้สักประมาณ4กิโลเมตรนะครับ4ถึง 4.6
ผมคำนวณแบบต่ำๆเลยก็ได้นะครับก็ตีว่าแบตเตอรี่ 1% ที่ความเร็วสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะวิ่งได้4กิโลเมตรนะครับและเมื่อกี้เราชาร์จแบตได้มา 33% ก็เอาคูณกับระยะทางนะครับเอาคูณกับ4เลยก็ได้นะครับคำนวณต่ำๆไว้ก่อนเราใช้เวลาชาร์จประมาณ13นาทีจะวิ่งได้ต่ออีก130กิโลเมตรนะครับอันนี้คำนวณแบบประมาณนะครับก็ถ้ากำลังไฟวิ่งอยู่ระดับ120กิโลวัตต์เนี่ยผมว่าอันนี้ไม่ได้ถือว่าชาร์จช้านะครับทีนี้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าถ้ากลับไปถึงที่กรุงเทพแล้วเนี่ยที่กิ่งแก้วนะครับดูว่าแบตมันจะเหลือน้อยพอที่เราจะเทสชาร์จอีกครั้งหรือเปล่าเพื่อที่จะได้ดูว่าการรับกำลังไฟของรถคันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยวถ้ามี EV Station ว่างๆผมจะลองแวะชาร์จให้ดูนะครับแต่ที่คำนวณดูจากแรงดันที่เราเห็นระหว่างชาร์จเมื่อกี้นะครับ386ถึง388โวลต์เนี่ยเราเอาคูณกับ200แอมป์มันก็จะได้ประมาณสัก77กิโลวัตต์นะครับถ้าตู้นั้นไม่ติด Low Priority ด้วยนะครับดูค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับผมจะขับที่ความเร็วประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาที่ดูในคลิปวิดีโอเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงภายในห้องโดยสารมันเสียงดังนะครับเพราะว่าไมค์เนี่ยเก็บเสียงรอบข้างเข้าไปเยอะเราจะต้องมาดูที่ค่าความดังเสียงแทนนะครับผมจะเริ่มที่ความเร็ว100จนถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบนทางลาดยางการเก็บเสียงโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับจะอยู่ช่วง60ต้นๆและพอความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเพิ่มมา62 63นะครับถ้าเราขับอยู่เนี่ยเสียงที่จะได้ยินชัดเลยก็คือเสียงลมพัดผ่านหลังคานะครับช่วงที่ความเร็วเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปอันนี้ผมยังไม่ได้กดดูที่ในแอปนะครับแต่เดี๋ยวเราลองเลี้ยวเข้าไปดูว่า EV Station ที่นี่ว่างหรือเปล่านะครับตู้ว่างพอดีนะครับเดี๋ยวเราลองดูกับตู้ EV Station นะครับว่าจะได้กำลังไฟใกล้เคียงกับที่คำนวณไว้หรือเปล่าก็ประมาณ70กว่ากิโลวัตต์นะครับคันเกียร์ที่มันอยู่ตรงด้านขวามือพวงมาลัยเนี่ยถ้าหากคนที่เพิ่งมาใช้แรกๆจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ถ้าใช้จนชินแล้วเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ใช้งานสะดวกมากเลยนะครับเราหมุนพวงมาลัยก็กดขึ้นกดลงใส่เกียร์ D เกียร์ R เวลาที่ถอยไปถอยมาอย่างนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 65% นะครับใช้ไปแล้ว 3% เราขับมาเราดูข้อมูลชาร์จล่าสุดนะครับขับมา13กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไปใช้แบตเตอรี่ไป 3% ก็ประมาณที่ผมคำนวณพอดีนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ4กิโลเมตรกว่าๆอันนี้ก็หายไป 3% วิ่งมา 13.3 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นความเร็วแบบ100-120 สลับกันไปตู้นี้จะเป็น200แอมป์นะครับถึงจะเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าอันนี้เป็น200แอมป์เราสามารถดูสเปคได้ที่ด้านข้างตู้นะครับอันนี้จะเขียนว่า200แอมป์นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วเดี๋ยวดูกำลังไฟนะครับว่าได้ที่เท่าไหร่ตอนนี้กระแสไฟมันอยู่แค่155แอมป์นะครับกำลังไฟเลยอยู่ที่60กิโลวัตต์ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่ติด low priority หรือเปล่านะครับอาจจะรอดูสักแป๊บหนึ่งถ้ามันไม่ขึ้นเกินไปกว่านี้แสดงว่าติด low priority นะครับตัวแรงดันนะครับมันก็จะอยู่ที่384โวลต์ก็แถวๆประมาณ380นะครับเราสามารถเอาตัวเลขนี้สำหรับรถคันนี้นะครับคำนวณเทียบกับตู้ต่างๆได้เลยเช่นถ้าบอกตู้จำกัดที่200แอมป์เราก็เอาคูณกันดูได้เลยแต่ว่าตอนนี้กระแสไฟของที่นี่มันไม่เกิน160เลยนะครับอาจจะติด low priority ก็ได้ตอนนี้เราชาร์จช้ากว่าที่เราชาร์จที่ Elex ครึ่งหนึ่งเลยนะครับตอนนั้นเราชาร์จอยู่ประมาณ120ถึง128กิโลวัตต์
ก็แปลว่าถ้าเราไปเจอตู้ปตทแล้วก็ติด low priority แล้วได้กำลังไฟ60กิโลวัตต์นะครับเวลาก็เอาคูณ2เข้าไปเมื่อกี้ 10% เราใช้เวลาชาร์จประมาณ4นาทีกว่าสำหรับการชาร์จ 10% ที่นี่ก็จะใช้เวลาประมาณ 8-9 นาทีนะครับก็ตัวเลขมันต่างกันเท่าตัวพอดีเลยนะครับสำหรับที่นี่ก็ทดสอบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลามากรถ400โวลต์เราจะต้องหาตู้ที่จ่ายกระแสไฟได้สูงๆนะครับอย่างเช่นตู้ Elex by EGAT ที่แรกที่ผมพาชาร์จนะครับอันนั้นตู้400แอมป์เราได้กำลังไฟขึ้นไปสูงที่128กิโลวัตต์มาเจอกับตู้ของปตทเมื่อกี้ที่เป็น200แอมป์แต่ติด low priority เพิ่มด้วยก็เลยเหลือแค่60กิโลวัตต์นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นขับขึ้นสะพานพอดีเดี๋ยวผมลองขับขึ้นแบบแรงๆดูนะครับดูช่วงที่กระโดดคอสะพานนะตรงนี้เขาทำมาเนียนเนี่ยช่วงล่างถือว่าเซตมาดีนะครับคือถ้าเป็นคอสะพานที่มันไม่เนียนเท่าตรงเมื่อกี้ก็ขับผ่านมาแล้วคืออาการยุบแล้วก็คืนของตัวรถอะทำได้เฟิร์มดีนะครับคือขับมานี่ผมว่าชอบช่วงล่างคันนี้อยู่นะไม่ได้รู้สึกแข็งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มเกินไปซึ่งตอนนี้ผมต้องคอยดูที่ความเร็วนี่ขนาดขับอยู่ในโหมด Eco นะครับอันนี้ พอเราเหยียบเส้นเลนเขาก็เลยเป็นเสียงร้องเตือนเราลองเทียบในโหมด Comfort ดูบ้างนะครับ Comfort ถ้า Comfort เนี่ยการตอบสนองต่อคันเร่งก็เร็วขึ้นมากว่า Eco อีกนิดนึงนะครับแล้วก็เรามาลองที่ Sport เลยนะครับให้ความเร็วลงมาสักประมาณ100ต้นๆนะครับข้างหลังมีรถอยู่ไกลๆถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยเราจะรู้สึกถึงอาการดึงที่แรงขึ้นนะครับจะรู้สึกได้ถึงความหลังติดเบาะมากกว่าในโหมดคอมฟอร์ตนะครับแล้วก็รีเจนที่ผมบอกไปนะครับคันนี้มีทั้งหมด3ระดับก็คือปิดแล้วก็โลแล้วก็สแตนดาร์ดตอนนี้ผมตั้งไว้เป็นสแตนดาร์ดนะครับก็คือการรีเจนแบบหนักสุดของคันนี้ละที่ความเร็วแบบ80ยกเท้าออกจากคันเร่งคือเขารีเจนเบามากเลยนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นอาจจะประมาณรีเจนโลเพราะว่ารีเจนเบามากไม่มีอาการแบบหน้าขมำเลยนะครับแล้วก็ลองดูแบบรีเจนต่ำนะครับผมยกเท้าออกจากคันเร่งความรู้สึกนี้คือรถแทบจะไหลไปเลยนะครับไม่รู้สึกถึงอาการรีเจนเลยนะนี่ขับอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วก็เลือกรีเจนเป็นโลนะครับแล้วก็ทีนี้ผมจะลองปิดรีเจนดูเลยนะครับกดออฟไปเลยแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งอันนี้จะรู้สึกว่ารถไหลไปเลยนะครับไม่รู้สึกถึงอาการหน่วงสักนิดเลยแล้วก็ลองกดเป็นสแตนดาร์ดจะรู้สึกถึงอาการหน่วงขึ้นมานิดนึงคืออันนี้เราต้องใช้ความรู้สึกเทียบเอานะครับเพราะว่าเขาไม่มีโชว์การใช้พลังงานที่บนหน้าจอเลยปกติคันอื่นก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์พาวเวอร์หรือว่าเป็นกำลังไฟกิโลวัตต์นะครับว่าเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยใช้กำลังไฟกี่กิโลวัตต์รีเจนเข้ามาเท่าไหร่อันนี้ไม่มีบอกนะครับต้องใช้ความรู้สึกเทียบสำหรับการรีเจนนะครับแล้วก็เขาจะมีไอตัว Comfort Braking นะครับที่ทำให้การเบรกเนี่ยทำได้สมูทเดี๋ยวผมลองเทียบดูนะขับที่เลนกลางนะครับเอาสักผมลองปิดระบบดูก่อนนะครับแล้วก็เราเร่งความเร็วขึ้นไปประมาณสัก120กว่าแล้วกันแล้วต้องเบรกก็รู้สึกว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยหน้ามันก็จะมุดลงไปนิดนึงทีนี้ถ้าเราเปิดตัว Comfort Braking ดูนะครับเร่งความเร็วขึ้นมาใกล้เคียงเดิมนะครับไม่มีรถตามที่ด้านหลังแล้วก็ลองเหยียบความรู้สึกจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับถ้าตอนที่ปิดระบบเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่าหน้ารถจะทิ่มลงไปหน่อยแต่พอเปิดเนี่ยเหมือนว่าอาการหน้าทิ่มน้อยกว่านะครับผมลองดูใหม่นะแล้วก็ลองเหยียบเนี่ยน้อยกว่าหรืออาจจะต้องเทียบดูที่แบบความเร็วต่ำๆนะครับแบบเบรกจนรถเกือบหยุดนิ่งอาจจะ30ลง10หรือลง0ดูนะครับอันนี้ลองที่ความเร็วสูงก็ต่างกันอยู่นิดนึงการรีเจนของเขาที่บอกไปว่ามันรีเจนเบามากใครที่เพิ่งมาขับรถไฟฟ้าสำหรับคันเนี้ยผมว่า
น่าจะไม่มีอาการเมาเลยนะครับเพราะว่าช่วงล่างก็ทำมาดีแล้วก็รีเจนเขารีเจนเบาคือบางคนเนี่ยเพิ่งมาขับรถไฟฟ้าใหม่ๆแล้วเจอคันที่รีเจนหนักๆมันก็ทำให้เราเมารถนะครับเหมือนเราขับแล้วก็แตะเบรกขับแล้วก็แตะเบรกแต่คันนี้เนี่ยเนียนนะครับแล้วก็ช่วงล่างเซตมาอยู่ในระดับที่กำลังโอเคเลยยิ่งสำหรับผมที่ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับเซตมาโอเคดีเลยเดี๋ยวผมลองดูอีกโหมดหนึ่งนะครับโหมดคัสตอมตัวคัสตอมเนี่ยเราจะสามารถเลือกปรับน้ำหนักพวงมาลัยนะครับผมเลือกเป็นไลท์แบบเบาสุดดูก่อนอันนี้ระยะฟรีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับรู้สึกได้เลยว่ามันเบาลงนะครับแล้วก็มอดเรทนะครับอันนี้ระดับกลางๆก็จะหนืดขึ้นมาหน่อยแล้วก็หนักสุดดูนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถึงแม้จะเปิดเป็นโหมดที่หนักสุดสำหรับพวงมาลัยนะครับไม่ได้รู้สึกหนักมากผมขับเป็นโหมดสปอร์ตเลยก็แล้วกันนะครับจะได้ใช้แบตเยอะๆหน่อยแต่ตอนนี้ตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณ 19.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ก็ถ้ารถโล่งก็ประมาณ120ตอนนี้ผมลองต่อ Apple CarPlay นะครับบนหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับการทัชก็ทำได้ลื่นดีลองเปิด Google Map ดูนะครับแล้วก็กดนำทางเซิร์ชหาก่อนนะครับกดกลับไปที่ MG บางนานะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Apple CarPlay แล้วก็ให้ Google Map นำทางมาดูที่กล้องกันบ้างนะครับระหว่างที่เราขับอยู่เนี่ยจะไม่สามารถเปิดกล้องรอบคันได้นะครับพอกดเปิดกล้องรอบคันเนี่ยเขาจะบอกขึ้นมาเลยนะครับจะต้องเป็นความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะเปิดกล้อง360องศาได้นะครับผมลองกดดูตรงนี้ก็ได้360องศาวิวเนี่ยเมื่อกี้ผมเซตปุ่มคัสตอมไว้เนี่ยที่ปุ่มขวานะครับให้เป็นปุ่มสำหรับกดเปิดกล้องรอบคันกดที่นี่ก็ได้หรือว่ากดที่ตำแหน่งนี้นะครับก็จะไม่สามารถเปิดดูได้ทีนี้มาที่กล้องสำหรับใช้แทนตัวกระจกมองหลังนะครับเราเลื่อนตรงนี้ขึ้น1ทีก็จะเปิดกล้องด้านหลังมาให้ดูนะครับกล้องตัวนี้จะอยู่ทางด้านบนของหลังคานะครับถ้าเราดูที่ด้านหลังมันจะมีกล้องอยู่2ตัวกล้องตัวด้านท้ายกับกล้องที่อยู่ด้านบนหลังคาภาพตรงนี้จะมาจากด้านบนหลังคานะครับก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับเราดูรถด้านหลังผ่านกล้องนี้ได้เลยแล้วก็เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะมีกล้องจากด้านข้างขึ้นมาให้เราดูนะครับสำหรับผมเองเนี่ยตำแหน่งที่เซตไว้ตรงนี้มันมองผ่านพวงมาลัยไปได้พอดีเป๊ะเลยนะครับไม่ได้โดนบังรวมถึงข้อมูลที่โชว์อยู่ตรงนี้บางคนอาจจะเจอปัญหาว่าตัวพวงมาลัยตรงนี้มันจะบังข้อมูลนะครับตอนนี้ผมเซตอยู่ในตำแหน่งที่มองลอดผ่านไปแล้วก็จะแบบมองเห็นได้พอดีเป๊ะนะครับไม่ได้โดนบังทั้งตำแหน่งเกียร์ที่โชว์อยู่ด้านนี้ความเร็วข้อมูลต่างๆทั้งซ้ายและขวาก็ไม่โดนบังนะครับตรงที่พวงมาลัยบังอยู่ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับโล่งๆตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกล้อง DVR ที่จะบันทึกเวลาที่เราขับอันนี้เราจะต้องเอา micro SD card มาเสียบใส่อยู่ในตรงช่องที่เก็บของตรงกลางนะครับจะมีรูตรงกลางเอาไว้เสียบ micro SD card ก็กดที่อันนี้เมื่อกี้ผมขับไปชิดเส้นเลนนะครับมันก็เลยร้องเตือนแล้วก็ขึ้นเป็นสีแดงอยู่บนหน้าจอกดที่แอปพลิเคชันนะครับเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะใช้งานไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ถ้าต้องก้มลงมาแล้วก็กดที่ DVR ก็จะเปิดกล้องหน้าขึ้นมาให้เราเห็นนะครับตอนนี้เขาก็บันทึกภาพจากกล้องหน้านะครับถ้าดูจากมุมเนี่ยน่าจะเป็นกล้องที่อยู่ในนี้นะครับก็บันทึกข้อมูลขณะขับขี่นะครับคือพอผมกดดูแล้วเนี่ยน่าจะบันทึกเฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้เอากล้องตัวด้านข้างและด้านหลังบันทึกเข้ามาด้วยเดี๋ยวไว้ผมเปิดดูในคอมอีกทีนะครับว่ามันมีกล้องตัวอื่นเข้ามาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าพอเรากดดูนะครับมันจะมีให้กดดูย้อนหลังได้เนี่ยก็จะไม่มีภาพมุมอื่นๆเลยนะครับผมลองกดเล่นย้อนหลังดูหน่อย
ถ้าขับอยู่เนี่ยเขาจะไม่ให้กดเล่นภาพย้อนหลังนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3 โมงอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่38 องศาแอร์ผมตั้งไว้ที่20 องศานะครับแล้วก็เปิดลมเย็นที่เบาะไปด้วยก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยนะครับเรื่องความเย็นของแอร์คันนี้ทำได้ดีเลยแอร์ที่เป่าออกมาก็ตำแหน่งพอดีนะครับไม่ได้โดนอะไรบังอาจจะปรับมุมยากนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องปรับบนจอแต่อันนั้นเราก็ต้องปรับช่วงที่รถจอดอยู่นะครับถึงจะจิ้มได้แม่นสักหน่อยแต่พอเป็นรถที่มีลมเย็นออกมาจากเบาะเนี่ยเราขับทางไกลหรือขับรถนานๆนะครับมันช่วยให้การขับรถเนี่ยสบายยิ่งขึ้นนะครับนี่ขนาดคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะครับอุณหภูมิกระจกหน้าเนี่ยเทียบกันกับหลังคาก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับนี่ขับวันที่แดดร้อนๆแล้วนะครับ38-39 องศาการใช้พลังงานตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ 19.2 กิโลวัตต์เอาต่อ100 กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทางที่ขับมา96 กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนตอนนี้ผมตั้งรีเจนไว้ที่โหมดไหนผมปิดรีเจนไว้ด้วยนะครับขนาดว่าปิดรีเจนก็ไม่ได้เปลืองไฟมากนะเปิดเป็นสแตนดาร์ดนะครับคือถ้าต้องขับแล้วก็ต้องมาก้มปรับตัวข้อมูลต่างๆนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันต้องละสายตาจากด้านหน้าเดี๋ยวดูที่เมนูแอร์นะครับตอนนี้ผมตั้งให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถถ้าเราตั้งเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะสูงสักหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,596 ppm ถ้าขับทางไกลเนี่ยเราอาจจะกดให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถด้วยนะครับมันจะได้ไม่ง่วงนอนอันนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองกดให้รับอากาศภายนอกเข้ามาดูแล้วแหละครับคันนี้เนี่ยถ้าเรากดให้รับอากาศภายนอกนะครับเขาจะรับเข้ามาเต็มที่เลยแค่กดรับอากาศภายนอกเนี่ยเราจะได้กลิ่นอากาศข้างนอกเข้ามาทันทีเดี๋ยวผมขอวัดค่า PM 2.5 ให้ดูก่อนนะครับระหว่างที่เรายังไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาโห PM 2.5 ในคันนี้ขึ้นเป็น0นะครับขึ้นมา1แล้วตกใจปกติมันไม่เคยขึ้นเป็น0เมื่อกี้เครื่องอาจจะ เพิ่งเปิดก็เลยแบบตัวเลขยังไม่เพิ่มขึ้นนะครับค่า PM 2.5 จะอยู่ประมาณ 1-2 นะครับอันนี้ก็เป็นค่าปกตินะครับภายในรถที่สามารถกรอง PM 2.5 ได้แล้วก็เดี๋ยวผมกดให้เป็นรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับแค่กดรับอากาศภายนอกเข้ามานี่กลิ่นก็เข้ามารู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับเราต้องเอาไว้เปิดในบริเวณที่มันอากาศดีๆหน่อยนะครับอาจจะขับไปบางที่แล้วกลิ่นข้างนอกมันแรงๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นช่วงพวกหน้าฝนผมว่าไม่ค่อยน่าห่วงนะครับเวลาเราขับทางไกลต่างจังหวัดอากาศจะค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็มีช่วงที่ถนนขรุขระบ้างเล็กน้อยนะครับก็ได้ทดสอบดูคือดูจากเวลาแล้วตรงนี้ก็ได้เนี่ยที่เป็นถนนปะๆเนี่ยช่วงล่างโอเคเลยนะครับเหมือนเขาเซตมาได้แบบพอดีครับที่ผมบอกว่ามันไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งเกินไปตอนแรกผมคิดว่าถ้ามีเวลาพอจะไปหาขับถนนที่มันแบบขรุขระหน่อยนะครับจะได้ลองช่วงล่างแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับที่เราขับทางไกลแล้วก็มีถนนบางช่วงที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยผมว่าหายห่วงนะครับสำหรับช่วงล่างถ้าเทียบกับ C Lion ทั้ง2รุ่นเลยนะครับทั้งรุ่น Performance แล้วก็ตัว C Lion Premium เนี่ยคันนี้ยังทำได้ดีกว่าเลยนะครับหมายถึงที่ผมชอบนะเซ็ตมากำลังโอเคแต่ว่ายังไม่ได้ไปลองเส้นทางที่มันมีโค้งแบบเยอะๆนะครับว่าเราขับเส้นที่มันมีโค้งเยอะๆเป็นยังไงบ้างที่วันนี้ผมยังไม่ได้ให้ดูตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็ Pilot Assist นะครับเพราะว่ามันเพี้ยนอยู่บ้างตามที่ผมบอกไปเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับตอนนี้ข้างหน้ารถโล่งๆนะครับแล้วผมเปิดใช้งานตัว Pilot Assist เลยปึ๊บความเร็วที่เซตไว้108นะครับแต่ถ้ามีรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยสักประมาณอย่างนี้นะครับเขาจะลดความเร็วลงมาเหลือประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงแม้ผมจะเซตความเร็วขึ้นไปแล้วมันจะปรับขึ้นไม่ได้นะครับอันนี้ต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ซึ่ง
ผมไม่แน่ใจนะว่าคันอื่นเป็นหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่ซอฟต์แวร์ในคันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่มันโล่งๆไม่มีรถเลยบางทีกดความเร็วก็จะล็อกตามความเร็วที่เราเซตไว้นะครับเดี๋ยวลองดูตำแหน่งด้านหน้านะเดี๋ยวผมลองขับชิดซ้ายสุดดูนะครับตอนนี้มันแล้วก็เมื่อกี้มีรถกระบะอยู่ในตำแหน่ง blind spot นะครับก็จะเห็นว่าถึงแม้เราจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมาแล้วเขายังดึงเรากลับนิดนึงตอนนี้เป็นความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมกดเปิดระบบ Pilot Assist นะครับก็จะได้ที่ความเร็ว90แล้วก็ลองเพิ่มความเร็วขึ้น95อันนี้ใช้งานได้อยู่นะครับถ้าเราใช้ช่วงที่เป็นโล่งๆเนี่ยไม่มีรถอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะใช้งานได้ตามปกตินะครับผมเซตเป็น95เป็น100ความเร็วก็ขึ้นได้ตามปกติแต่เดี๋ยวถ้าเขาเข้าไปเจอรถคันข้างหน้าเนี่ยแล้วพอเขาปรับลดความเร็วตอนนั้นตัวระบบ Adaptive Cruise Control เขาจะไม่ยอมเอาความเร็วกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วเราลองดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับยกเลิกไปก่อนนะแล้วผมกดเปิดที่ความเร็ว100เปิด Adaptive Cruise Control กับ Pilot Assist อันนี้บางทีก็จะใช้งานได้อยู่นะครับตอนนี้เขาจะลดความเร็วแล้วพอเขาเจอรถด้านหน้าทั้งที่ในเลนเราเนี่ยยังไม่มีรถอยู่ใกล้ๆนะครับแต่ว่าเขาลดความเร็วลงแล้วจะไม่เพิ่มความเร็วขึ้นไปที่ความเร็วที่เราเซตไว้นะครับอันนี้เนื่องจากเรายังเปิดใช้งานตัว Adaptive Cruise Control อยู่แล้วผมไปควบคุมพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาบอกเรานะครับว่าตอนนี้เราควบคุมพวงมาลัยเองแล้วนะ Pilot Assist เนี่ยกลับมาใช้งานได้พอดีนะครับแล้วก็ลดความเร็วลงอีกแล้วคือผมจะลองให้ดูนะครับถ้าระบบเขาใช้งานได้ 100% เนี่ยช่วงที่เราขับผ่านรถใหญ่เขาจะแอบไปทางด้านขวานิดนึงเนี่ยครับถ้าเขาเห็นว่ามีรถใหญ่อยู่เนี่ยตัวรถจะไปชิดเส้นทางด้านขวานะครับแล้วก็กลับมาที่เลนกลางให้อัตโนมัติเดี๋ยวลองดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัวรถจะชิดออกไปทางด้านขวานิดนึงเราดูในรูปตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่ารถไม่กลางเลนแล้วก็เดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาที่ตรงกลางเลนนะครับก็ต้องรอให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ก่อนให้มันใช้ได้ 100% นะครับผมว่าตัวระบบเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับมีการหักหลบตัวรถที่เขามาชิดเส้นเลนให้เราด้วยนะเวลาที่เราขับเร็วๆจะได้ไม่ต้องมีอาการแบบเบรกหน้าขมำนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง140กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูที่หน้าจอด้านหน้าคนขับสังเกตที่รูปจำลองนะครับเราจะเห็นรถในฝั่งตรงข้ามขึ้นมาแสดงบนกราฟิกจำลองนี้ด้วยนะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้141กิโลเมตรจากจุดที่ผมรีเซ็ตหลังจากชาร์จที่ Elex by eGat นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ 18.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรก็ช่วงหลังๆนะครับที่ขับเนี่ยรถก็จะเยอะอยู่ประมาณนี้ความเร็วที่เราใช้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง90ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวเลขนี้ก็ถือว่าอยู่ในค่าที่กลางๆนะครับถ้าเราเอาความจุของแบตเตอรี่ที่75เนี่ยหารกับ18มันก็จะได้ประมาณ400กิโลเมตรนิดๆก็ถ้าเป็นการขับใช้งานจริงเราก็อาจจะขับสัก350ถึง360กิโลเมตรแล้วเราก็แวะชาร์จนะครับส่วนถ้าเราขับที่ความเร็วช้าลงมากว่านี้อาจจะเป็นความเร็ว100ขับทางไกลนิ่งๆที่ผมบอกไปมันก็จะได้มากกว่านี้อีกนิดนึงหรือว่าเป็นความเร็ว80เลยเนี่ยอันนั้นจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับระยะที่เขาเคลมมานะครับแล้วก็นี่ผมยังขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับคือเหลือระยะทางอีกประมาณสักไม่เกิน40กิโลเมตรเนี่ยจะถึงสถานีชาร์จเดี๋ยวผมจะต้องขับให้มันกินไฟมากกว่านี้อีกหน่อยนะครับก็เลยถ่ายให้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนที่จะขับให้มันกินไฟนะครับแต่ถ้าสภาพการจราจรแบบเนี้ยจะขับให้กินไฟนี่ก็ทำได้ยากนะครับเวลาที่เราเบรกเนี่ยมันจะรีเจนไฟกลับมาแล้วผม
ลองดูแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะตั้งรีเจนเป็นออฟไว้เนี่ยแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยมันก็มีการรีเจนกลับนะครับเพราะว่าที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยผมลองสังเกตเวลาที่เราเหยียบเบรกนานๆเนี่ยค่าเฉลี่ยมันลดลงแสดงว่าตอนที่เราเหยียบเบรกเนี่ยถึงแม้เราจะปิดรีเจนเขาก็จะเอารีเจนเข้ามาทำงานนะครับมันแค่จะไม่รีเจนตอนที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งอันนั้นจะปล่อยให้รถไหลแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยก็จะใช้มอเตอร์มาช่วยหน่วงความเร็วนะครับแล้วก็จะได้ไฟที่รีเจนกลับเข้าแบตเตอรี่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยอยู่ที่619 ppm นะครับอันนี้ก็จะใกล้เคียงกับด้านนอกเลยซึ่งที่มันใกล้เคียงอย่างเงี้ยเพราะว่ารถคันนี้เขารับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มที่เลยนะครับอย่างเช่นจุดที่ผมขับผ่านตอนเนี้ยน่าจะมีการตัดหญ้าก็จะได้กลิ่นหญ้าเข้ามานะครับก็ถือว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะใกล้เคียงกับภายนอกนะครับเวลาเราขับทางไกลเนี่ยถ้าเป็นค่าเนี้ยจะช่วยให้อาการง่วงเนี่ยเราน้อยลงนะครับแล้วก็มาดูที่ค่า PM 2.5 ถึงแม้จะรับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มที่นะครับ PM 2.5 ตอนนี้ก็อยู่ที่2นะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้มาถึงสถานีชาร์จที่กิ่งแก้วแล้วนะครับแล้วก็วิดีโอที่ผมอัดไว้เนี่ยมันมีปัญหาหลายคลิปเลยนะครับเสียงมันหายไปผมก็เลยต้องตัดบางช่วงออกไปเดี๋ยวไว้คราวหน้าเนี่ยผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาแวะทดสอบการชาร์จดูนะครับเทียบกันกับที่เราชาร์จที่ Elex by EGAT อันนี้เรามาชาร์จที่ตู้หัวเว่ยที่กิ่งแก้วของที่เนี่ยสเปคตู้สีแดงๆนะครับสเปคสูงสุดเนี่ยจ่ายกระแสไฟได้ถึง500แอมป์เราก็จะได้เห็นนะครับว่าเอา IM6 รุ่นพรีเมียมเนี่ยมาชาร์จกับที่นี่จะได้กำลังไฟสูงสุดเท่าไหร่นะครับกำลังไฟขึ้นมาที่155กิโลวัตต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่จาก30ขึ้นมา 32% ใช้เวลาชาร์จไป1นาทีแล้วก็กำลังไฟที่ขึ้นโชว์ตอนเนี้ยมากกว่าสเปคที่เคลมนะครับเคลมว่า153กิโลวัตต์ขึ้นไป156กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟเนี่ยอยู่ที่404แอมป์แรงดันอยู่ที่387โวลต์นะครับไอ้ตรงโวลต์เนี่ยผมเลยให้จำที่ตรงนี้นะครับว่าขณะชาร์จเนี่ยแรงดันไฟมันอยู่ประมาณ386ถึง387โวลต์ถ้าเราจะคำนวณกับสถานีชาร์จอื่นๆเนี่ยเราเอาตรงโวลต์เนี่ยไปคูณกับกระแสไฟที่ตู้นั้นเขาจำกัดได้เลยนะครับว่า200แอมป์หรือว่า300แอมป์นะครับอย่างเช่นตู้นี้มันเป็น500แอมป์ตอนนี้เรารับได้อยู่405.2แอมป์กำลังไฟขึ้นไปที่157.2กิโลวัตต์ตอนนี้กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาที่158.3กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟอยู่ที่406.9แอมป์ก็ได้กำลังแบบเกินสเปคมาเลยนะครับแล้วเราใช้เวลาชาร์จผมคิดว่าน่าจะประมาณ3นาทีครึ่งน่าจะได้นะสำหรับแบตเตอรี่ 10% ก็ลดเวลาลงไปอีกเกือบนาทีหนึ่งนะครับตอนนี้3นาทีครึ่งแล้วยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวรอดูว่าใช้เวลาสักเท่าไหร่3นาที35วินาทีนะครับถ้าเทียบกับตอนที่เราชาร์จ128กิโลวัตต์ที่ Elex อันนั้นแบตเตอรี่ 10% จะใช้เวลาประมาณ4นาที20วินาทีก็ต่างกันอยู่เกือบ1นาทีนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเดินทางไกลมันไม่ได้มีตู้หัวเว่ยเยอะๆอย่างนี้เราชาร์จกับตู้ Elex ก็โอเคแล้วนะครับไม่ได้ต่างกันมากสมมุติว่าชาร์จสัก30 40 50% เนี่ยมันก็อาจจะต่างกันไม่ถึง10นาทีเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะชาร์จกำลังไฟสูงๆเนี่ยได้จนถึงเท่าไหร่เดี๋ยวผมอาจจะลองชาร์จถึงสัก80% ดูก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่จะต้องไปคืนรถเนี่ยเหลือไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งละแต่ตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 42% ก็ยังรับกำลังไฟได้ที่155.4กิโลวัตต์นะครับค่อยๆลดลงมานิดนึงละผ่านมาประมาณเดือนกว่าเกือบ2เดือนนะครับที่นี่ตอนนี้ก็มีหลังคามาแล้วนะครับตอนนี้โครงหลังคามาละเดี๋ยวพอตั้งพวกโครงเสร็จก็น่าจะมุงหลังคาแล้วนะครับสำหรับใครที่เรียกหาหลังคาอยู่นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนพอดีนะถ้าวันที่ฝนตกแรงๆเนี่ยมีหลังคานี่ก็ช่วยได้เยอะนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 57% กำลังไฟลดต่ำกว่า120กิโลวัตต์นะครับอันนี้คาดว่าน่าจะเพราะแบตเตอรี่อุณหภูมิเริ่มสูงเพราะว่าตอนที่เราชาร์จกับ Elex by EGAT เนี่ยกำลังไฟมันจะเริ่มลดลงมาเหลือ120กิโลวัตต์สักประมาณแบตเตอรี่ 61% นะครับอันนี้แบตเตอรี่ 58% กำลังไฟลดลงไปเหลือ113กิโลวัตต์แล้วใช้เวลาชาร์จมา12นาที33วินาทีนะครับ
ได้แบตเตอรี่มา 32% ก็ต่างกัน 1 นาทีนะครับอันเนี้ยเราชาร์จกำลังไฟ158กิโลวัตต์มันอาจจะทำให้แบตเตอรี่อุณหภูมิสูงกลายเป็นว่าช่วงหลังเนี่ยเขาดรอปกำลังไฟลงนะครับก็ 64% ลดลงมาเหลือ100กิโลวัตต์ละเทียบกับตอนที่เราชาร์จที่ Elex by eGat อันนั้นเราชาร์จช่วง35ถึง 68% นะครับก็เพิ่มขึ้นมา 33% ใช้เวลาไปประมาณ33นาทีเท่ากันเลยนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาละ 33% ใช้เวลาไป13นาทีก็เหมือนกับรถหลายๆรุ่นนะครับที่ผมได้เคยไปทดลองชาร์จให้ดูถ้าเราชาร์จแบบเต็มกำลังไฟที่รถคันนั้นรับได้เนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันจะเริ่มสูงเขาก็จะต้องดรอปกำลังไฟลงมาแต่ถ้าเราไปชาร์จกำลังไฟที่ต่ำลงมาหน่อยอย่างเช่นผมพาชาร์จที่ Elex มันเริ่มชาร์จที่128กิโลวัตต์นะครับคือยังห่างกับ158อยู่ตั้ง30กิโลวัตต์ทำให้อุณหภูมิแบตเนี่ยยังไม่สูงจนเกินไปเขาเลยรับกำลังไฟที่128กิโลวัตต์ได้นานนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะรับได้ถึงประมาณเกือบ 60% เลยยังวิ่งอยู่ประมาณ125ถึง128กิโลวัตต์นะครับอันนี้ที่ 66% ลดลงมาเหลือ97กิโลวัตต์แล้วเราใช้เวลาชาร์จมา14นาทีนะครับระหว่างที่ชาร์จอยู่นะครับสำหรับคันนี้ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยนะครับถ้าจะได้ยินก็จะมีแต่เสียงผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงคอมแอร์นะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ได้ยินเข้าไปในกล้องหรือเปล่านะครับอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นเสียงคอมแอร์แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะมีที่เก็บของอยู่นิดหน่อยนะครับตอนนี้เก็บอุปกรณ์ปะยางเนื่องจากตอนนี้เขากำลังตั้งในส่วนของเหล็กโครงหลังคานะครับก็จะมีเสียงจากรถใหญ่คันนี้ที่เวลาใช้เครนเข้ามาด้วยมันก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงสักเท่าไหร่แหละแต่ว่าถ้าให้ผมบอกเนี่ยมันจะมีเสียงที่เป็นเสียงคอมอยู่นะครับในส่วนของด้านหน้าผ่านไปแล้ว18นาทีนะครับจากแบตเตอรี่31ขึ้นมา 75% กำลังไฟยังอยู่ที่90กิโลวัตต์ถ้ายังอยู่ที่90กิโลวัตต์เนี่ยก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะครับแล้วก็ต้องการแอมป์อยู่ที่233แอมป์สำหรับกำลังไฟ 90.5 กิโลวัตต์เพราะว่าแรงดันเขายังวิ่งอยู่387โวลต์นะครับก็ถ้าเป็นการเดินทางไกลต้องการชาร์จเร็วเนี่ยแนะนำให้ชาร์จกับ EV Station Hub ที่เป็น300แอมป์หรือว่า Elex by eGat ที่เป็นตู้400แอมป์นะครับเราจะชาร์จได้เร็วแต่ถ้าเราไปชาร์จกับตู้ที่มันเป็น200แอมป์เนี่ยผมว่ามันจะเหลือประมาณ70กว่ากิโลวัตต์นะครับเราเอาคูณกันดูได้เลยเดี๋ยวชาร์จถึง 80% นะครับคิดว่าไม่น่าจะเกิน25นาทีสำหรับแบตเตอรี่31ถึง 80% ชาร์จไป21นาทีครึ่งนะครับจากแบตเตอรี่31ขึ้นมา 80% กำลังไฟอยู่ที่ 83.7 กิโลวัตต์ก็ยังถือว่าชาร์จได้แรงอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราชาร์จกับสถานีอื่นที่ไม่ได้รับกำลังไฟระดับ150กิโลวัตต์มาตั้งแต่ต้นไม่แน่ใจว่าที่ 80% เนี่ยอาจจะรับกำลังไฟได้มากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่อาจจะร้อนนะครับเราต้องลองทดสอบชาร์จดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะรู้ว่าที่ 80% เนี่ยสามารถรับกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับบางทีถ้าเราชาร์จมาจากแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันสูงก่อนเราก็จะยังไม่เห็นกำลังไฟที่รถคันนี้รับได้จริงๆช่วงแบตเตอรี่ 80% นะครับต้องเทสสักอาจจะเป็นช่วง 60-80% อันนั้นเราจะได้รู้ค่า max ที่ 80% เขาจะรับได้นะครับใช้เวลาชาร์จไป22นาที20วินาที
เราได้เห็นการชาร์จที่ Elex by eGat 150 กิโลวัตต์แล้วก็การชาร์จที่หัวเว่ย480 กิโลวัตต์แล้วนะครับทีนี้เรามาดูชาร์จเคอร์ฟเทียบกันผมจะเริ่มจาก Elex by eGat ก่อนนะครับตอนนั้นเราไปชาร์จกับตู้ Elex by eGat ซึ่งเป็นสเปคตู้400 แอมป์แต่อาจจะเป็นเพราะว่าซอฟต์แวร์ของตัวรถกับตู้เนี่ยยังคุยกันไม่ตรงนะครับทำให้รับกระแสไฟสูงสุดได้แค่332แอมป์ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับเพราะว่าเรารับกำลังไฟอยู่ประมาณ128กิโลวัตต์ทำให้เราชาร์จที่กำลังไฟเท่านี้ได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิแบตเนี่ยมันไม่สูงจนเกินไปขณะที่เกือบ 70% เนี่ยยังอยู่112กิโลวัตต์แล้วก็เราใช้เวลาชาร์จแค่13นาทีนะครับจาก35ขึ้นมา 68% แล้วก็ตู้ Elex by eGat เนี่ยในเส้นทางเดินทางต่างจังหวัดก็มีเยอะขึ้นมากแล้วด้วยมาดูที่กราฟของตู้หัวเว่ยที่เราชาร์จมาจากแบตเตอรี่ 30% ตู้นี้จะเป็นสเปคกระแสไฟได้สูงสุดที่500แอมป์นะครับแล้วก็กำลังไฟสูงสุดได้ที่480กิโลวัตต์ได้เห็นกำลังไฟสูงสุดที่รถคันนี้จะรับได้อยู่ที่158กิโลวัตต์กระแสไฟจะอยู่ประมาณ405-406แอมป์ทีนี้เวลาที่เราชาร์จรถไฟฟ้าแล้วรับกำลังไฟแบบเต็มสเปคเนี่ยพอชาร์จไปนานๆอุณหภูมิแบตเขาจะสูงนะครับระบบจัดการแบตเตอรี่ต้องลดกำลังไฟลงจะเห็นว่าช่วงนี้ที่เปอร์เซ็นต์เท่าๆกันเนี่ยพอเราชาร์จกำลังไฟมาสูงๆตรงนี้เลยลดกำลังไฟให้ต่ำลงเทียบกันนะครับอันนี้ยังอยู่112กิโลวัตต์แต่ตอนที่เราชาร์จมาจากกำลังไฟสูงๆตรงนี้ต่ำกว่า100กิโลวัตต์แล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วที่แบตเตอรี่สัก 80% เนี่ยจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่เพราะเราจะต้องทดสอบชาร์จหลายๆครั้งนี้ก็เหมือนกันที่เราชาร์จที่ Elex เราชาร์จ128กิโลวัตต์มาตั้งแต่ต้นแล้วถ้าสังเกตตรงนี้มันก็จะเริ่มดรอปกำลังไฟลงมาประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้ชาร์จถึง 80% นะครับเลยไม่รู้ว่าถ้าเราชาร์จจาก 35-80% กับตู้ Elex by eGat เนี่ยที่ 80% จะยังรับกำลังไฟได้สักเท่าไหร่เวลาที่ใช้ในการชาร์จจาก 30-81% เนี่ยก็อยู่ที่22นาทีก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะครับแต่ว่าคันนี้ยังเป็นแบตเตอรี่400โวลต์เวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดแล้วไปชาร์จกับตู้ที่จำกัดกระแสไฟ200แอมป์เนี่ยมันจะทำให้เรารับกำลังไฟได้น้อยนะครับผมคิดว่าถ้าชาร์จกับ EV Station ที่เป็น200แอมป์เนี่ยเราจะได้กำลังไฟอยู่ประมาณ77-78กิโลวัตต์นะครับก็ประมาณนี้ถึงเราจะเริ่มชาร์จจากตรงนี้มาก็จะได้กำลังไฟที่นิ่งยาวๆมาเลยนะครับถ้าไม่มีรถมาแชร์ด้วยแต่ถ้าจะให้เร็วขึ้นหน่อยเนี่ยเราก็ไปชาร์จกับ EV Station Hub ที่เป็นตู้300แอมป์นะครับก็จะได้กำลังไฟใกล้ๆกับ120กิโลวัตต์คือมันไม่ถึง120เพราะว่าคันนี้รับแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ388โวลต์นะครับคูณกับ300แอมป์เข้าไปก็น่าจะประมาณ115-116กิโลวัตต์สำหรับการเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ชาร์จกับตู้ Elex หรือตู้ EV Station Hub ก็ได้อย่างที่ผมบอกไปเราใช้เวลาชาร์จไม่นานเลยนะครับเนี่ย13นาทีได้แบตมา 33% นะครับก็เดินทางได้เป็นประมาณ120กิโลเมตรถ้าเอาความเร็วสักประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตรงจุดนี้ผมจะขับให้ใกล้กับเกาะกลางนะครับแล้วก็จะให้ดูตรงที่ว่าคันนี้เป็นระบบเลี้ยว4ล้อเวลาที่เรากลับรถแบบนี้วงเลี้ยวจะแคบนะครับเพราะว่าได้ในส่วนของล้อหลังที่จะเอียงตามเวลาที่เรากลับรถนะครับที่ความเร็วต่ำเนี่ยล้อหลังจะเอียงไปในทิศทางตรงกันข้ามกับล้อหน้านะครับช่วยให้วงเลี้ยวมันแคบจะเห็นว่าผมกลับรถเสร็จปุ๊บอยู่แค่เลนกลางแล้วก็จะชิดมาทางด้านขวาด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นการเข้าโค้งที่ความเร็วสูงล้อหลังจะไปในทิศทางเดียวกันกับล้อหน้านะครับเวลาที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยช่วงแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเหมือนว่าเราเลี้ยวไปด้วยแล้วก็รถเนี่ยจะเฉียงไปนิดนึงตามทิศทางที่เราโค้งไปนะครับพอประมาณ5 โมงครึ่งนะครับตอนเนี้ยแบ็กกราวด์ด้านหลังที่เราตั้งออโต้ไว้เนี่ยมันเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีออกเข้มๆนะครับแล้วก็ตรงท้องฟ้าตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับตัวพื้นหลังเนี่ยก็ทำมาสวยดีนะครับดูแบบมุมกว้างขึ้นนะครับยังไม่ได้แตะพวงมาลัยนะครับรอบนี้รู้สึกว่านานขึ้นนะนี่ผมกดอัดวิดีโอมา1 นาทีครึ่งแล้วอะรวมกับช่วงที่ยังไม่ได้กดอัดวิดีโอด้วยนี่นะครับจะมีข้อความขึ้นมาเตือนว่าระบบจะออกจาก
ตัวเลนส์เซนเตอร์ลิงนะครับเมื่อกี้ที่เขาบอกทีนี้ถ้าผมจับอาจจะเพราะว่าไม่เห็นเส้นเลนพอดีครับอ๋อเส้นเลนมันไม่ชัดนะครับอันเมื่อกี้คือเขาก็เลยบอกเราขึ้นมาว่าตัวระบบเลนส์เซนเตอร์ลิงเนี่ยมันออกจากการทำงานไปก็จะเหลือแค่ตัว Adaptive Cruise Control นะครับที่ควบคุมความเร็วให้รถเราสัมพันธ์กับคันหน้าจะเห็นว่าเส้นเลนบนหน้าจอตอนนี้เห็นแค่เส้นทางขวาถ้าผมลองกดลงไป1 ทีทำงานไม่ได้นะครับเพราะว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันมีพวกดินพวกทรายเนี่ยบังเส้นเลนอยู่นะครับตอนนี้ตัวรถเนี่ยยังคอยควบคุมความเร็วให้เรา stop and go อยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่ได้เหยียบเบรกแล้วก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งเลยตัวรถเขายังทำงานให้อยู่แต่เราเนี่ยจะต้องคอยควบคุมพวงมาลัยให้รถตรงตามคันด้านหน้านะครับต้องรอให้มีเส้นเลนขึ้นมาทางด้านขวานะครับตอนนี้เห็นละผมจะลองกดให้ระบบเลนส์เซนเตอร์ลิงกลับมาทำงานโอเคกลับมาทำงานได้แล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้ากำลังจะมีแท็กซี่เข้ามาโอ้โหอันนี้ กลัวเขาไม่เบรกผมต้องเบรกก่อนนะแล้วก็ผมเซตตัวระยะห่างจากคันหน้าไว้ที่เลเวล1ด้วยนะครับเป็นแบบใกล้สุดตอนนี้ไม่เห็นเส้นเลนทางซ้ายเห็นแล้วนะครับพอเห็นเส้นเลนเนี่ยก็ระบบใช้งานได้แล้วนะครับแต่เมื่อกี้ตอนแรกกะว่าจะให้ดูว่าเอ๊ะถ้าแท็กซี่แทรกเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับกลายเป็นว่ารถเขาเข้าไปใกล้ๆระหว่างที่ใช้งานวันนี้ก็จะมีช่วงที่รถแทรกเข้ามาเหมือนกันอันนั้นเขาก็ชะลอให้เนียนๆนะครับที่จะต้องระวังหน่อยก็ช่วงที่มีรถแทรกเข้ามาในเลนของเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดบางช่วงเนี่ยให้เราสังเกตเส้นเลนตรงนี้นะครับถ้ายังจับเลนเป็นสีฟ้าน้ำเงินได้แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์รูปพวงมาลัยอยู่เนี่ยเขาจะช่วยควบคุมพวงมาลัยให้เราได้นะครับถ้าสัญลักษณ์เนี้ยเปลี่ยนเป็นรูป Adaptive Cruise Control อันนั้นเราจะต้องควบคุมพวงมาลัยเองระหว่างที่รถติดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงลำโพงของคันนี้กันบริเวณที่เป็นจุดเหมือนจะอับสายตาของเสา A นะครับเขาจะเอากล้องที่อยู่บนกระจกด้านบนเนี่ยที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับถ่ายภาพมาให้เราดู
ดูด้วยมันก็จะเป็นจุดบอดที่อยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่าทำมาดีเลยนะครับมีช่วงที่ผมติดไฟแดงแล้วอยู่คันหน้าสุดมันจะมีจุดบอดที่เราจะมองไม่เห็นมันก็โชว์เป็นภาพนี้ขึ้นมาให้เราดูเลยแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับถ้าเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวปกติเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ยังโชว์เป็น A พิลล่าอยู่นะครับใช้เป็นมุมมองจากเสา A ตรงบริเวณจุดบอดที่เรามองไม่เห็นแต่ถ้าเป็นเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวตามปกติเนี่ยเขาจะเอาโชว์เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับถ้ามุมที่เราเห็นเมื่อกี้มันจะเป็นมุมที่มาจากกระจกด้านหน้าแต่เดี๋ยวมาดูช่วงนี้รถเยอะอยู่นะครับถ้าเป็นช่วงที่เราขับอยู่โล่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะลองเปิดไฟเลี้ยวขวาอีกทีนึงแบบเนี้ยจะโชว์เป็นกล้องฝั่งขวาให้เราเห็นรถที่วิ่งมาจากข้างหลังตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับที่เมื่อกี้โชว์เป็นมุมมองจากเสา A นะตรงบริเวณตรงนี้ที่มันจะเป็นจุดบอดที่เรามองไม่เห็นกลับมาคืนรถที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทางโชว์รูม MG บางนาที่ให้นำรถไปทดสอบให้ได้ดูกันในวันนี้นะครับใครที่กำลังสนใจรถ MG อยู่เนี่ยแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับทางศูนย์เนี่ยเขามีรถพรีเมียมทุกรุ่นให้ได้ทดลองขับนะครับของ MG Base Auto Sale บางนาเนี่ยก็อยู่ในเครือ Primus และก็ต้องบอกว่าเรื่องรถให้ Primus ดูแลนะครับขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้และพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับเรื่องรถให้ Primus ดูแล